สวัสดีค่ะ GND2015 ผู้ญญา เสวตวงศ์ เฟรยนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เข้ารอบ10 คนแต่ว่าตอนนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะคิดว่าเซ็กซี่ตรงไหนเฟรยคิดว่าอาจจะเป็นท่าทางการเดินการเต้นหรือว่าการโพสอะค่ะตอนเป็นตัวเฟรยเหรอคะก็จะเฮฮาสนุกสนานค่ะแล้วก็จะเป็นสาวที่รักสังคมรักเพื่อนแล้วก็รักการปาร์ตี้ค่ะถ้าเป็นผลไม้เปรี้ยวล่ะคะเฟรยคิดว่าเฟรยเป็นเลมอนละกันเพราะว่าถ้าเป็นมะนาวก็จะเปรี้ยวมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นเลมอนก็จะอมหวานนิดนึงถ้าเฟรยเป็นไฟฟ้าความแรงสูงใช่ไหมคะเฟรยคิดว่าเฟรยจะมีกำลังไฟฟ้าประมาณ 30,000 โวลต์ค่ะใช่เวลาแบบผู้ชายเดินผ่านนี่ก็จะปึ๊บส่งสายตานิดเดียวก็จะช็อตเลยทีเดียวอะในเมื่อเฟรยเป็นไฟฟ้าแรงสูงขนาดนี้นะคะเฟรยก็อยากจะให้หนุ่มๆเข้ามาสปาร์กนะคะอย่าลืมกดโหวตเฟรยด้วยนะคะที่ดอกจัน481ดอกจัน8ดอกจัน03สี่เหลี่ยมแล้วกดถั่วออกนะคะ